ระดับน้ำสูงขึ้นแบบนี้ถ้าดีจะลดเลยเนอะสูงขึ้นจริงๆก็สูงขึ้นโต๊ะก็ไหลไปพองแล้วเนอะเนี่ยตรงนี้อันตรายอ่ะเนี่ยตรงกลางเนี่ยเป็นเล็กเป็นแผ่นเล็กน้ำเริ่มมาแล้วแบตผมก็จะหมดด้วยนะพูดไทยไปก็เจ็บแอลไปนะครับครับผมที่เห็นนะครับขอบคุณนะครับสายฝนนะครับที่ทำมาน้องต้นเจียวขนาดครับ